สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาฝึกท่ายากกันนะครับเป็นท่าที่ต้องอาศัยทักษะการโยนนะฮะที่ชำนาญแล้วนะครับย้ำว่าต้องชำนาญแล้วนะครับแล้วก็ท่าหมุนรอบนิ้วชี้นะครับทั้งแนวราบนะฮะและแนวดิ่งนะครับโดยเฉพาะแนวดิ่งเนี่ยครับท่านี้จะใช้การโกงหมุนแบบนี้นะครับผมครับก็เป็นท่าที่ยากนะครับยากพอสมควรนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้มีดซ้อมนะครับผมหรือมีดไม่มีคมนะฮะถึงจะแปะเทปผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับถ้าแปะเทปก็ต้องแปะหนาๆนะครับทางที่ดีก็หามีดจีนนะฮะหรือมีดเบสเบสลดคมก็ได้นะครับไม่กล้าก็เอ้านะฮะเดี๋ยวลองดูท่าก่อนนะครับแล้วนะครับยากนะครับจะเห็นว่าจากไบท์แฮนเดิลนะครับต้องเข้ามาใกล้นิดนึงดูที่มือนะครับจับที่ไบท์แฮนเดิลนะครับจับไบท์แฮนเดิลนะครับโยนนะครับโยนปกติหมุนมากลางอากาศนี่ปล่อยแล้วนะครับครับแล้วเอานิ้วนะครับเข้าไปเสียบช่วงนี้นะให้เหมือนกับโคนอย่างนี้นะครับที่แต่ว่าเราจับไบท์แฮนเดิลแล้วโยนกลางอากาศปั๊บแล้วเข้าไปเสียบเสร็จแล้วก็หมุนต่อท่านี้นะครับยากนะครับยากนะครับไม่เข้าผมนะครับส่วนตอนเปิดนี่ขึ้นมานั้นนะครับพอเราโยนไปแล้วนะครับโยนไปแล้วต้องรอให้มันผ่านไว้กันให้มันมีแรงตกกับหมุนนะครับถ้าเกิดอยู่ประมาณนี้แล้วเราเข้าไปเนี่ยแล้วหมุนเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับต้องรอให้มีดหมุนผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วเกินนะเกินเที่ยงแล้วนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับหมุนก็นะครับหมุนจังหวะที่จะเปิดมีดนะครับหมุนด้วยนิ้วชี้อยู่นะฮะจังหวะที่เปิดมีดปุ๊บให้ข้ามด้วยนิ้วกลางนะครับข้ามด้วยนิ้วกลางนะครับหมุนอยู่นะฮะข้ามด้วยนิ้วกลางครับจะมีแรงส่งขึ้นมานะฮะโชคดีนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้มีดซ้อมไม่มีคมจับไบท์แฮนเดิลนะครับโยนเทปแฮนเดิลออกนิ้วชี้สอดเข้าไปหมุนนะครับหมุนแนวนี้ยากหน่อยนะครับผมต้องฝึกให้คล่องก่อนนะครับขอบคุณครับ